เข้าไทยเมษายน ยกเลิกตรวจ RT-PCR ก่อนบิน ลดวันกักตัว ล่าสุดนะคะ สบค.ได้มีการปรับมาตรการการเดินทางเข้าไทยอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบกำหนด โดยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นต้นไป ก่อนเดินทางมาไม่ต้องตรวจ RT-PCR ใน 72 ชั่วโมงนะคะก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้อีกในระดับหนึ่งนะคะทั้งรูปแบบ Test and Go Sandbox และ Quarantine แต่ถ้าเดินทางถึงประเทศไทยแล้วจะต้องตรวจ RT-PCR นะคะโดยจะต้องยังลงทะเบียน Thailand Pass อยู่ส่วนวงเงินประกันนั้นก็เป็น $20,000 สหรัฐบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่ารูปแบบทั้ง3รูปแบบนี้มีอะไรบ้างก็คือจะมีระยะปัจจุบันก็คือเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2565 สำหรับระยะที่ 2 ก็คือเริ่มวันที่ 1 เมษายน 2565 และระยะถัดไปก็คือเดือนพฤษภาคม 2565 ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยทั้ง3รูปแบบเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นและก็สามารถจะเปรียบเทียบความแตกต่างได้ง่ายขึ้นนะคะมาตรการแรกก็คือระยะปัจจุบันนะคะก็คือวันที่ 1 มีนาคม 2565 ระบบการลงทะเบียนจะเป็นการลงทะเบียนทางอากาศและทางบกโดยผ่าน Thailand Pass ส่วนทางน้ำจะลงทะเบียนผ่าน COE นะคะการตรวจก่อนเดินทางจะตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมงและการตรวจหาเชื้อสำหรับ Test and Go และ Sandbox ต้องตรวจ RT-PCR เมื่อมาถึงและก็ตรวจครั้งที่ 2 เป็นแบบ Self ATK ก็คือตรวจเองในวันที่ 5 กรณี Quarantine ตรวจ RT-PCR ในวันที่ 5 ถึง 6 หรือวันที่ 8 ถึง 9 กรณีผู้ควบคุมยานพาหนะตรวจ RT-PCR กรณีอยู่เกิน 48 ชั่วโมงในวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 หากอยู่เกิน 7 วันในวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 หากอยู่เกิน 10 วันในวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 ต่อไประยะที่ 2 เริ่มวันที่ 1 เมษายน 2565 การลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass ยกเว้นทางน้ำผ่านการขอ COE หรือ Thailand Pass ยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนการเดินทางสำหรับการตรวจหาเชื้อก็มีรูปแบบแรกก็คือกรณี Test and Go และ Sandbox ตรวจ RT-PCR และ Self ATK Day ที่ 5 ในกรณี Sandbox ให้อยู่ในพื้นที่ 5 วันกรณี Quarantine ให้กักตัว 5 วันและตรวจ RT-PCR ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กรณีผู้ควบคุมยานพาหนะให้ตรวจ Self ATK ในวันที่ 5 ต่อไประยะถัดไปเดือนพฤษภาคม 2565 การลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass ยกเว้นทางน้ำผ่านการขอ COE หรือ Thailand Pass ยกเลิกตรวจ RT-PCR ก่อนการเดินทางสำหรับรูปแบบการตรวจหาเชื้อกรณี Test and Go และ Sandbox ตรวจ ATK ที่สนามบินหรือสถานที่ที่ทางราชการกำหนดกรณี Sandbox ให้อยู่ในพื้นที่ 5 วันส่วนกรณี Quarantine กักตัว 5 วันและก็ตรวจ RT-PCR ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กรณีผู้ควบคุมยานพาหนะตรวจ Self ATK ในวันที่ 5 จากที่เราดูทั้ง 3 ระยะนะคะระยะปัจจุบันระยะที่ 2 และก็ระยะถัดไปนี้ทั้ง 3 แบบนี้จะยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนการเดินทางหรือใน 72 ชั่วโมงนั่นเองและก็การลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass
ในระยะปัจจุบันนั้นเขาจะระบุเพียงแค่ว่าถ้าเดินทางทางน้ำจะต้องผ่านการขอ COE แต่ว่าในระยะที่ 2 และก็ระยะถัดไปจะระบุด้วยว่าหรือ Thailand Pass ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างนะคะ